ก็มีการจุดดอกไม้ไฟตามมาด้วยการแสดงโดรนนะคะนับถอยหลังบนท้องฟ้าอย่างชัดเจนกาตาร์ก็หลายพันคนค่ะมารวมตัวกันที่ถนนรูไซบูเลวาร์ดนะคะแล้วก็มีการแสดงโดรนผ่านตึกด้วย